สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Webder หน้าจอครับในคลิปนี้เราจะมาเริ่มเขียนภาษา Go กันครับก็ครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้เขียนไปแล้วนะครับได้เริ่มไปบ้างแล้วแต่ว่าลืมของ macOS วิธีการติดตั้งใน macOS นะครับเรามาดูกันว่าทำกันยังไงติดตั้งสิ่งที่ต้องใช้สิ่งที่เราจำเป็นใน macOS สำหรับการเริ่มภาษา Go นะครับขั้นแรกเข้าไปที่ Safari ก่อนเลยครับหลังจากนั้นก็ไปที่ Google ครับและ Search หา VS Code ครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่เราจะใช้เขียนโค้ดครับแล้วเราก็ไปที่ดาวน์โหลดตัวนี้ได้เลยเดี๋ยวมันจะอัตโนมัติให้เราเลยครับเราไม่ต้องทำอะไรนี่จริงๆผมติดตั้งไปแล้วแหละเนี่ยครับแต่โหลดให้ดูใหม่แล้วกันถัดมาก็จะเป็นภาษา Go ครับ Go แรงก็ได้ครับหรือไปที่ Google ก่อนก็ได้ค้นหาไปเลยครับ Go แรงมันจะมีเข้ามาที่หน้าแรกแล้วก็มีดาวน์โหลดครับหรือว่าคุณผู้ชมจะเลือกที่ดาวน์โหลดเลยก็ได้ครับจะมีของแต่ละเวอร์ชันผมเลือกเป็นเวอร์ชันของ OS X นะครับเป็นของ Mac OS นะแล้วก็กดอนุมัติครับเพื่อดาวน์โหลดแล้วก็รอทำการดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งก็เสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งภาษา Go ก่อนแล้วกันกด continue ครับแล้วก็ install แล้วก็ใส่รหัสของคุณผู้ชมฮะแล้วก็ install ซอฟต์แวร์เลยครับ ทีนี้ก็รอทำการให้มันเขียนข้อมูลลงไปในไฟล์นะครับทำการติดตั้งVS Code ผมก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วด้วยอันนี้ก็ติดตั้งเสร็จพอดีกด close ไปเลยครับแล้วก็จะทำการเก็บไฟล์ติดตั้งไว้หรือว่าลบทิ้งครับผมลบทิ้งเลยเพราะว่าเราติดตั้งแล้วเนาะถัดมาก็จะมาที่ดาวน์โหลดครับแล้วก็ติดตั้ง Visual Studio Code กดเปิดเลยครับเดี๋ยวมันจะทำการติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยครับในที่นี้มันเป็นแบบเป็นแบบพกพาหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ Mac OS นี่เปิดขึ้นมาก็จะราวๆนี้ครับเราไปที่เหมือนเดิมครับ extension และหาที่ Go ครับ Go แรง Go แรงเหมือนเดิมแล้วก็กดติดตั้งเลยฮะแล้วทีนี้เราก็จะมาลองเขียนดูว่ามันเขียนได้หรือเปล่านะในขณะที่ทำการติดตั้งนั้นผมจะลองสร้างโฟลเดอร์ไว้ที่หน้าจอครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Go แรงเดี๋ยวจะเขียน Hello World ให้ดูสักนิดนึงหลังจากนั้นก็เปิดที่ VS Code ครับแล้วก็ให้มาที่ Explorer ครับแล้วก็ Open Folder แล้วก็เลือกโฟลเดอร์งานของเราอยู่ที่ Desktop Go แรงทีนี้ก็เปิดโฟลเดอร์งานที่อยู่ใน Desktop แล้วเราคลิกขวาครับสร้างไฟล์ main.go ครับพิมพ์ชื่อไฟล์ผิดฮะ rename สักนิดนึง main.go แล้วก็ package ครับ package main import ftm ใช่ไหมแล้วก็fun main ผมเขียนถูกหรือเปล่าจำไม่ได้ซะแล้ว ftm จุด print ln hello world ครับ hello ลองเซฟดูอันนี้มันเป็นปลั๊กอินที่เราติดตั้งไปแต่ว่าเหมือนติดตั้ง error นะเรากดใหม่ก็ได้ครับติดตั้งใหม่เสร็จแล้วเราก็ทำการกด command save ครับ command control s command กับ s นะครับทีนี้ผมก็น่าจะพิมพ์ไม่ถูกไปที่ go hello world ลืมอยู่นั่นแหละลืมแท็กเริ่มต้นพื้นฐานของภาษา Go import ถูกแล้ว
print ln ถูกหมดแล้วครับถูกหมดแล้ว get main หรือว่า ftn ต้องตัวใหญ่กันนะก๊อปมาเลยดีกว่าเหมือนกัน command c แล้วก็ command v สิcommand s ครับไม่มีปัญหาครับมันรันได้แหละโอเคพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเรากดรันตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเราลง extension แล้วเนี่ยปุ๊บมันจะขึ้นมาว่าเฮ้ย hello world ประมาณนี้ฮะคลิปนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันครั้งหน้าครับบ๊ายบาย